การภาวนาจริงมันไม่ยากหรอกนะตั้งใจที่จะปฏิบัติก่อนจะตั้งใจปฏิบัติก็ต้องตั้งเป้าหมายของการปฏิบัติให้ถูกซะก่อนวัตถุประสงค์เรื่อง objective สูงสุดนะคือความดับทุกข์หรือพ้นทุกข์มันพ้นทุกข์ก่อนนะมันค่อยดับทุกข์คนที่พ้นทุกข์พร้อมๆดับทุกข์เรียกสมาสีสีพ้นทุกข์คือพ้นขันธ์ดับทุกข์ก็ดับขันธ์จุดหมายปลายทางของเราก็คือความดับสนิทของทุกข์เราจะไปสู่จุดนั้นได้นะเราต้องเรียนรู้ทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือตัวขันธ์ห้าของเรานี่เองอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละคือตัวทุกข์ท่านบอกงี้สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยสรุปอุปาทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์นี่ทำไงเราจะดับขันธ์ขันธ์มันเป็นวิบากกรรมเก่าส่งผลมาให้เราได้ขันธ์อันนี้มาเราไปดับตัวขันธ์เนี่ยไม่ได้ดับตัวทุกข์ไม่ได้พระพุทธเจ้าก็เลยสอนว่าทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละให้รู้ทุกข์รู้ทุกข์ก็คือรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นรู้ความจริงของขันธ์ห้านั่นแหละที่เรามีอยู่เราจะรู้ความจริงของขันธ์ห้าได้เราก็ต้องพัฒนาญาณทัศนะของเราที่จะมาเรียนรู้ญาณทัศนะคือการเห็นที่มีปัญญาต้องเห็นอะไรก็เห็นขันธ์ห้าแต่เห็นแบบมีปัญญาคือรู้ความจริงของขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาการภาวนาของเราจะมามุ่งพัฒนาความสามารถในการเห็นความจริงของรูปนามกายใจนี้จุดหมายสูงสุดนะเรียกวัตถุประสงค์หรือ objective ก็คือดับทุกข์พ้นทุกข์จะไปสู่จุดนั้นได้ก็มีเป้าหมายก็คือการต้องเรียนรู้ทุกข์ให้ได้รู้กายรู้ใจของตัวเองให้ได้นี่การจะรู้กายรู้ใจของตัวเองให้ได้ก็ต้องมีการพัฒนาเครื่องมือที่จะเรียนรู้กายใจของตัวเองเครื่องมือสำคัญก็คือตัวสัมมาสติกับสัมมาสมาธิสัมมาสติก็คือตัวสติปัฏฐานนั่นแหละแล้วถ้าเราทำสัมมาสติให้มากสัมมาสมาธิจะสมบูรณ์ขึ้นมาเองคือความตั้งมั่นของจิตจิตที่มันตั้งมั่นจริงๆมันจะเห็นความปรุงแต่งสติระลึกรู้ความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่จิตมันตั้งมั่นอยู่มันแยกตัวเองออกจากความปรุงแต่งได้พอมันแยกตัวออกจากความปรุงแต่งได้มันเป็นแค่คนรู้เท่านั้นเองมันตั้งมั่นอยู่พอจิตมันทำตัวเป็นแค่คนรู้คนเห็นมันก็เห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงได้ถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นนะจิตเราอินเข้าไปในความปรุงแต่งหลงไปในความปรุงแต่งการที่จะเห็นความปรุงแต่งตามความเป็นจริงนั้นเห็นไม่ได้
เหมือนอย่างเราตกน้ำลงไปแล้วเนี่ยไหลตามน้ำไปนะเราเห็นสิ่งต่างๆนะที่อยู่ในน้ำเนี่ยไม่ชัดนะแต่ถ้าเราอยู่บนบกเราไม่ตกลงไปในน้ำอะไรลอยผ่านมาในน้ำเราก็จะเห็นงั้นการที่เราจะเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงได้นะเราต้องพัฒนาเครื่องมือสองตัวนะคือสติกับสัมมาสมาธิวิธีพัฒนานะก็คือทำสติปัฏฐานนั่นแหละทำสติปัฏฐานไปถ้าทำถูกสัมมาสมาธิมันมาเกิดเองง่ายๆงั้นการทำสติปัฏฐานเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นวิธีการปฏิบัติคนละตัวกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัตินะอันนี้เป็นวิธีการนะสติปัฏฐานเนี่ยให้เราพัฒนาสติแล้วเอาสตินั้นระลึกรู้รูปนามกายใจของเราเนี้ยสติปัฏฐานมันก็เป็นเรื่องรูปเวทนาความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์สังขารก็คือความปรุงแต่งจิตตานุปัสสนาเนี่ยจะเรียนสังขารจิตที่ประกอบด้วยสังขารจิตโลภจิตไม่โลภจิตโกรธจิตไม่โกรธอะไรเนี่ยเราไม่ได้เรียนตัวจิตตรงๆเพราะจิตไม่มีร่องรอยให้เห็นเราก็อาศัยการเรียนรู้ความเกิดดับของจิตผ่านทางเจตสิกเช่นสุขทุกข์ทางใจนะหรือกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นจิตดวงนี้เป็นกุศลเกิดแล้วก็ดับจิตดวงนี้เป็นอกุศลเกิดแล้วก็ดับเนี่ยเห็นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าจิตทุกดวงมันเกิดดับได้เนี่ยถ้าเราเห็นทำอย่างนี้นะเราก็จะเห็นความจริงของจิตใจได้อย่างกายานุปัสสนานะไม่เห็นความจริงของกายตามรู้ตามเห็นอย่างเรามีสติระลึกรู้กายเนืองๆนะเราจะเห็นว่าร่างกายเราไม่เที่ยงนะอย่างหยาบที่สุดเลยคือเกิดแล้วตายอย่างกลางๆก็เห็นว่าช่วงชีวิตแต่ละช่วงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างช่วงทารกผ่านมาแล้วก็ผ่านไปของเราเนี้ยเรียกร้องเอาความเป็นทารกกลับมาไม่ได้แล้วยกเว้นเป็นเท่าทารกนะอันนั้นเป็นเรื่องสำนวนเราเรียกร้องวัยที่ผ่านมาแล้วไม่ได้เราผ่านชั้นของวัยมาเยอะนะจากทารกมาเป็นเด็กจากเด็กมาเป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นมาเป็นหนุ่มสาวจากหนุ่มสาวก็มาเป็นคนกลางคนมาเป็นคนแก่เป็นคนง่อมแก่ง่อมสังเกตดูคนแก่มากๆแบบช่วยตัวเองไม่ไหวประมาณ90นะงั้นถ้าเราไม่ต้องกังวลนะน้อยคนนะที่อยู่ถึง90คือถ้ายังเดินได้ก็ยังช่วยตัวเองได้อยู่นี่เราจะเห็นนะชั้นของวัยก็ผ่านไปเกิดแล้วดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาคืนไม่ได้แล้วนี่คือการเห็นความจริงของร่างกายในระดับปานกลางถ้าระดับหยาบก็เห็นว่าเกิดแล้วตายแน่นอนระดับปานกลางเราเห็นชั้นของวัยผ่านไปเป็นลำดับเอาคืนไม่ได้สุดท้ายก็หมดอย่างละเอียดนะเราก็ดูได้ละเอียดขึ้นไปอีกดูเป็นขณะที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับไปขณะที่หายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับไป
ขณะที่นั่งอยู่เนี่ยสักแป๊บเดียวมันก็ดับขณะที่ยืนที่เดินที่นอนเกิดแล้วก็ดับขณะที่เคลื่อนไหวเกิดแล้วก็ดับขณะที่หยุดนิ่งเกิดแล้วก็ดับเนี่ยดูกายนะดูอย่างนี้ไปไม่ยากดูกายมันก็มีหลายระดับอันนี้สำหรับง่ายๆนะดูง่ายๆก็ดูอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยถ้าคนทรงฌานทรงอะไรนะเขาก็ดูกายได้ละเอียดขึ้นไปอีกเขาไม่ได้เห็นกายเป็นก้อนๆอย่างนี้หรอกกายเป็นก้อนๆนะจริงๆแล้วประกอบด้วยรูปจำนวนมากที่ประชุมกันอยู่จิตทรงสมาธิสูงก็จะเห็นนะร่างกายก็มีธาตุดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ในอะไรอยู่ในอากาศธาตุในช่องว่างในสเปซก็เห็นว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนั้นดูยากนิดนึงจะดูจนเห็นธาตุนะจิตต้องทรงสมาธิมากๆอย่างที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังนะขี้หมากองเดียวนะไม่มีธาตุดินน้ำไฟลมนะในผมเส้นเดียวก็มีดินน้ำไฟลมเนี่ยดูยากแล้วล่ะดูขนาดนั้นไม่ไหวไม่ต้องเอาเท่าที่เราทำได้พระพุทธเจ้าสอนธรรมะไว้หลากหลายบางคนนะดูละเอียดไม่ได้ก็ดูหยาบๆบางคนดูหยาบๆแล้วไม่สะใจก็ดูละเอียดแล้วแต่จริตนิสัยนะแต่ไม่ว่าธรรมะที่หยาบหรือธรรมะที่ละเอียดนะเราภาวนาเราตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยสุดท้ายมันก็ไปลงที่เดียวกันทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเมื่อเรามีสตินะทำสติปัฏฐานไประลึกรู้ร่างกายไปก็ได้หรือจะสตาร์ทเริ่มต้นด้วยการรู้เวทนาก็ได้บางคนให้ดูกายไม่ชอบก็ดูเวทนารู้กายรู้สึกดูกายมันตื้นไปให้ดูเวทนาในร่างกายหรือดูเวทนาในจิตใจในร่างกายเรานะเดี๋ยวก็เมื่อยตรงนั้นเดี๋ยวก็ปวดตรงนี้เดี๋ยวก็คันตรงนั้นตรงนี้นะเราเห็นเวทนาเกิดดับหมุนเวียนอยู่ในกายอันนี้ก็ดูยากหน่อยสมาธิไม่พอไม่รู้หรอกยิ่งถ้าไม่มีสตินะคันขึ้นมาก็เกาไปเรียบร้อยแล้วเมื่อยขึ้นมาก็ขยับไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันเห็นทุกข์เห็นโทษอะไรถ้ามีสมาธิดีๆมีสติดีๆนะร่างกายมันคันนะสมมติว่าคันตรงนี้มันอยากเกาแค่ร่างกายคันเนี่ยนะถ้าสติเราดีนะเราจะเห็นนะร่างกายก็อันหนึ่งนะความรู้สึกคันก็อีกอันหนึ่งนะความรู้สึกอยากเกาก็เป็นอีกอันหนึ่งจิตที่เป็นคนดูก็เป็นอีกอันหนึ่งนะนี่แค่จะเกาเนี่ยนะขันยังแยกเลยนะดูลงไปนะหมายรู้ลงไปไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เป็นแค่วัตถุนะไม่ถ้าจิตเราละเอียดพอนะสมาธิเรามากพอสติเรามากพอแค่จะเกาสักที่เดียวเนี่ยยังเห็นขันธ์ห้าเลยนี่มันเนื้อละเอียดนะมันก็ยากนะเราดูของที่ทำได้ไม่ต้องละเอียดมากแต่อย่างหลวงพ่อนะหลวงปู่ดูลให้ดูจิตพอหลวงพ่อดูกายแล้วจืดใจมันรู้สึกจืดชืดมันมีแค่นี้เองดูไปมันก็สลายตัวไประเบิดออกไปกลายเป็นแสงสว่างสลายไปดูแล้วจืดชืดไม่สนุกจริตนิสัยไม่ชอบดูอย่างนั้นพอหลวงปู่ให้ดูจิตก็เห็นจิตมันวิจิตรพิสดารมากนะอันแรกเลยจิตมีทั้งหลายชนิดนะจิตที่เป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลก็มีหลายอย่างเมื่อจิตทำงานได้วิจิตรพิสดารจิตไปดูรูปก็มี
จิตไปฟังเสียงจิตไปดมกลิ่นจิตไปลิ้มรสจิตไปรู้สัมผัสทางกายจิตไปทำงานทางใจก็มีจิตที่ทำงานทางใจก็มีหลายแบบอีกอันหนึ่งพอมันรับสัญญาณตาหูจมูกลิ้นกายมันกระทบอารมณ์พอกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วหน้าที่ของจิตที่รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนั้นดับจิตดวงนั้นดับแล้วมันมีจิตอีกดวงหนึ่งนะเป็น messenger มันรับข้อมูลนะแพ็กเกจข้อมูลนะส่งเข้ามาที่ใจนะส่งข้อมูลเข้ามาที่ใจมันทำหน้าที่ส่งเสร็จแล้วมันก็ดับไปมีจิตที่แปลความหมายทางใจของเราอีกอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้นะอาศัยสัญญาอาศัยความปรุงแต่งความสัญญาเนี่ยความจำนะก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีให้ค่ามีจิตดวงหนึ่งนะเป็นตัวให้ค่าตัวหนึ่งเป็นตัววินิจฉัยตัวหนึ่งเป็นตัวตัดสินเสร็จแล้วก็จะเกิดจิตที่ทำกรรมขึ้นมาจิตที่ปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์ขึ้นที่ใจตัวนี้ที่มันทำงานกุศลเกิดตรงนี้แหละอกุศลเกิดตรงนี้แหละเนี่ยสังเกตตัวนี้กระทั่งมรรคผลก็เกิดตรงนี้แหละไม่ได้ไปเกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นหรอกนะไม่ได้เกิดที่ร่างกายมันมารวมลงมาเกิดที่ใจนี่พอหัดดูจิตดูใจนะโอ้สนุกจังเลยทำไมมันวิจิตรพิสดารรู้สึกจิตมันทำงานได้หลากหลายตกภวังค์ก็ได้นะขึ้นจากภวังค์ก็ได้ออกมารับรู้อารมณ์นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลือกไม่ได้ซะอีกมีจิตตัวหนึ่งเป็นตัวเลือกนะพอกระทบอารมณ์แล้วนั้นส่งสัญญาณมาที่ใจมีการแปลความหมายมีการให้ค่าเกิดกุศลเกิดอกุศลขึ้นมาจิตก็ทำกรรมไปจิตทำกรรมแล้วก็เริ่มเสพข้อมูลนะเก็บข้อมูลแล้วก็ตกผวังค์ลงไปอีกรู้สึกสนุกอย่างเลยดูจิตดูใจเรามีจิตมาแต่ไหนแต่ไรแต่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเลยอย่างกายเนี่ยเห็นมานานแล้วนะว่าร่างกายไม่ใช่เราดูยังไงที่เห็นกายไม่ใช่เราอย่างพอนั่งสมาธิไปนะบางทีร่างกายมันหายไปเหลือแต่ใจแล้วพอกลับมามีร่างกายเราจะรู้เลยร่างกายไม่ใช่เราร่างกายกับจิตมันคนละอันกันแล้วถ้าภาวนาถึงจุดอย่างนี้นะที่กายมันหายไปเหลือแต่จิตนะต่อไปนะขันธ์มันแยกตลอดชาติเลยไม่ต้องพยายามแยกแล้วมันแยกเลยเนี่ยมันสนุกนะตอนหลวงพ่อหัดดูจิตดูใจตัวเองสนุกจังเลยมีความพอใจที่จะดูจิตดูใจตัวเองบางท่านก็พอใจที่จะดูกายบางท่านพอใจดูเวทนานะอย่างหลวงพ่อพอใจดูจิตพวกเราไม่ต้องเหมือนหลวงพ่อนะทางใครทางมันจิตมันว่องไวมากพิสดารตอนหัดดูจิตนะแล้วก็ขึ้นไปส่งกันบ้านหลวงปู่ไปบอกหลวงปู่บอกว่าผมดูจิตได้แล้วท่านถามจิตเป็นยังไงบอกจิตมันวิจิตรพิสดารมันทำอะไรได้หลากหลายเหลือเกินเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลก็ได้นะแล้วทำงานได้ตำราบอกนะได้14อย่างไม่ใช่หลวงพ่อเก่งรู้ได้เองหรอกภาวนาแล้วไปอ่านตำราดูเทียบเข้าไปมันตรงจริงๆนะตำราตัวนี้เก่งนะก็เลยสนุกดูจิตใจก่อนที่จะมาเจริญปัญญาด้วยการดูจิตใจทำแต่สมาธิทำสมาธิไม่ได้แต่ดูข้างนอกดูเข้ามาไม่ถึงจิตถึงใจตัวเอง
ดูผีดูสางดูอะไรอย่างนั้นไร้สาระเห็นผีไหมเห็นแต่สิ่งที่เห็นนั้นจริงไหมไม่รู้จิตมันหลอนได้นะจิตมันสร้างนิมิตได้นะงั้นอย่างบางคนภาวนาแล้วโอ้เห็นอดีตระลึกชาติได้อะไรเงี้ยระลึกไหมเขาระลึกจริงๆเขาไม่ได้มโนแต่สิ่งที่ระลึกจริงไหมไม่แน่กิเลสพาระลึกกันได้เยอะเลยนะของจริงไม่ค่อยมีหรอกไม่ได้ไปเชื่อมันดูของจริงๆของจริงๆอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปอยู่ในอดีตหรอกถูกเขาด่าแล้วใจเราโกรธขึ้นมาเนี่ยดูใจเห็นใจมันโกรธดีกว่ารู้อีกนะว่าชาติก่อนเคยเป็นอะไรเป็นพญานาคอะไรเป็นอะไรไร้สาระหาสาระแก่นสารไม่ได้ปัจจุบันสำคัญที่สุดนะรูปนามกายใจของจริงอยู่ในปัจจุบันในอดีตไม่มีในอดีตมันจบไปแล้วอย่างร่างกายเราที่หายใจออกหายใจเข้าแต่กี้มันก็จบไปแล้วเอาคืนไม่ได้ไหมของจริงอยู่ที่ปัจจุบันนะเพราะงั้นถ้าเราอยากเห็นความจริงของรูปนามกายใจนะต้องดูในปัจจุบันไปดูในอดีตดูในอนาคตไม่ได้เรื่องหรอกจิตมันหลอนเอาเคยเกิดเป็นโน่นเคยเกิดเป็นนี่มันดีตรงไหนอ่ะยังเคยเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอ่ะแล้วมันดีตรงไหนถ้ามีสติปัญญาจริงแล้วจะระลึกนะสมมติระลึกได้จริงๆนะระลึกชาติไปเรื่อยๆเราจะไม่เห็นอย่างอื่นเลยนะนอกจากทุกข์เกิดทีไรก็ทุกข์ทุกทีแหละทุกข์เพราะความเจ็บความแก่ความตายทุกข์เพราะความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทุกข์เพราะเผชิญกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจทุกข์เพราะอยากแล้วก็ไม่สมอยากอะไรนะทุกข์แบบเศร้าโศกคร่ำไรรำพันคล่ำครวญอะไรนะน้ำตานะพระพุทธเจ้าท่านบอกน้ำตาของเราในภพในชาติทั้งหลายรวมแล้วนี่มากกว่าน้ำในมหาสมุทรเองนี่ถ้าระลึกชาติแบบชาวพุทธนะจะไม่ได้เรียกว่ากูเก่งอย่างร้อนกูดีอย่างเนี้ยถ้าระลึกไปจะเห็นแต่ทุกข์เห็นแต่โทษนะไม่ใช่ของดีเลยเห็นแล้วทำให้เบื่อหน่ายก็ไม่อยากเกิดมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังชื่อหลวงพ่อกิมอยู่วัดป่าดงคูลูกศิษย์หลวงปู่ดูลนะแต่สิ้นไปนานนะหลังหลวงปู่ดูลสิ้นไม่นานหลวงพ่อคือกิมหลวงพ่อกิมนะสิ้นไปท่านเคยเล่าว่าที่เนี่ยท่านมาบวชแล้วไม่สึกเนี่ยนะเพราะท่านภาวนาแล้วท่านระลึกชาติได้แม้ระลึกดีจังระลึกว่าท่านเคยเกิดเป็นวัวแล้วเจ้าของนะเขาพาไปที่ทุ่งนาให้กินหญ้าก็อยู่กลางแจ้งนะหญ้าไม่ได้อยู่ในร่มหรอกเขาเอาไม้หลักนะตอกลงไปในนาแล้วก็เชือกผูกคอท่านไว้ก็เดินกินหญ้าได้รอบๆไปเป็นวงกลมรอบๆไปไม้ที่ปักไว้เจ้าของเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาไปธุระเดี๋ยวจะกลับมาปรากฏว่าไปธุระแล้วติดลมนะไม่กลับมาท่านยังตั้งตื่นแต่เช้ายังไม่ได้กินน้ำเลยกินแต่หญ้าแห้งๆนะกินแล้วยิ่งกินนี่ก็ติดคอกระหายน้ำเจ้าของก็ไม่มาสักทีพอเห็นคนอื่นเขาเดินมานะไม่ใช่เจ้าของอ่ะก็ดีใจนะเห็นคนมาท่านบอกดีใจนึกว่าเขาจะรู้ว่าหิวน้ำเขาจะพาไปกินน้ำอะไรเงี้ยเห็นคนมาก็กระโดดโลดเต้นใหญ่ดีใจคนก็บอกอุ้ยวัวตัวนี้น้ำลายฟูมปากนะเป็นวัวบ้ายิ่งหนีออกไปเลยไม่มีใครเข้าใกล้จนตกเย็นนะเจ้าของถึงกลับมาพาไปกินน้ำท่านบอกเนี่ยท่านระลึกแล้วท่านเห็นแต่ทุกข์
ไม่เห็นอย่างอื่นเลยนะแล้วท่านเข็ดขยาดท่านไม่อยากเกิดอีกต่อไปแล้วเหมือนท่านมาบวชเนี่ยท่านไม่คิดจะสึกเลยนะจะสู้ตายแล้วเพราะระลึกลงไปแล้วนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเนี่ยถ้าจะระลึกชาตินะระลึกให้ได้แบบนี้นะเป็นคุณเป็นประโยชน์ถ้าระลึกอย่างอื่นนะไม่ได้เรื่องส่วนใหญ่หลงโลกพวกเราก็มีนะบางคนเรานั่งภาวนาแล้วระลึกได้คนนี้เคยเป็นสามีเรานี่เป็นเมียเราอะไรเงี้ยภาวนาอย่างนั้นมันผูกยิ่งผูกมัดนะแทนที่จะลดละปล่อยวางนี่ถ้าเราภาวนานะค่อยๆดูของเราไปจะเริ่มจากดูกายก็ได้ถนัดดูกายก็ดูกายไปเริ่มด้วยการดูกายถนัดดูเวทนาก็เริ่มด้วยเวทนาถนัดดูจิตก็เริ่มด้วยดูการดูจิตไปนะแต่ธรรมานุปัสสนามันละเอียดลึกซึ้งนะยังไม่ค่อยอยากแนะนำให้ทำหรอกทำเดี๋ยวฟุ้งซ่านอย่างในธรรมานุปัสสนาเนี่ยสูงสุดเลยคือสัจบัพสอนเรื่องอริยสัจสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละบางคนก็ไปจะเอาของสูงสุดเลยนะไปปฏิบัติด้วยการดูปฏิจจสมุปบาทสภาวะหยาบๆยังไม่เคยเห็นเลยจะไปเห็นปฏิจจสมุปบาทได้ไงมันไม่เห็นก็ได้แต่มโนเอาคิดเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทพูดก็พูดปฏิจจสมุปบาทแต่ใจมันไม่เห็นนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะก็ได้แต่ความจำรกรุงรังในสมองเอาไว้เท่านั้นเองค่อยภาวนานะเริ่มจากกายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้แล้วสุดท้ายนะมันจะลงมาที่ปฏิจจสมุปบาทลงมาที่อริยสัจทุกคนนะเพราะถ้ายังไม่ถึงรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจนะยังไม่จบกิจในพระพุทธศาสนาเรียกว่ายังไม่รู้ทุกข์นะยังไม่ได้รู้ทุกข์งั้นเราดูกายก็ได้นะแล้วต่อไปเราก็เข้ามาเห็นทุกข์ได้ดูเวทนาดูจิตก็เข้ามาเห็นทุกข์ได้เห็นทุกข์ก็เห็นธรรมนั่นแหละถ้าเรารู้ความจริงแจ่มแจ้งนะกายเวทนาจิตธรรมไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ล้วนๆมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของถูกบีบคั้นมีแต่ของที่อยู่นอกเหนืออำนาจบังคับเนี่ยพอเห็นอย่างนี้จิตมันจะวางจิตมันปล่อยวางได้รู้ทุกข์จนมันละสมุทัยแล้วมันก็แจ้งนิโรธตรงที่มันวางได้ไม่เห็นนิพพานอย่าไปมโนนิพพานนะว่าเป็นโลกหนึ่งอันนั้นเขาไว้หลอกเด็กให้มีกำลังใจภาวนานิพพานไม่ใช่โลกหนึ่งนิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหาสิ้นอยากทันทีที่สิ้นอยากนะก็สิ้นความยึดถือเพราะถ้าอยากแรงๆแล้วก็เข้าไปยึดทันทีที่สิ้นความยึดถือนะก็หมดความจงใจกับความจงใจคือตัวกรรมหรือตัวภพนั่นเองพอหมดความจงใจนะคราวนี้มันก็จิตก็ไม่ต้องไปหยิบฉวยอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ได้หยิบจิตขึ้นมาเมื่อได้ไม่หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่าไม่มีชาติไม่มีชาติคือการที่ได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วตัวที่วางได้เร็วนะก็คือส่วนของตาหูจมูกลิ้นกายพระอนาคาวางได้เป็นตัวใจนะต้องถึงที่สุดนะถึงจะวางได้ถาวรวางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบนี่ก็ยังไม่พ้นหรอกต้องทำอีกเนี่ยพอมันเห็นแจ่มแจ้งนะไอ้ตัวชาติตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่อย่างอื่นคือตัวทุกข์ถ้าเราหยิบฉวยเอาไว้ก็คือมีชาติแล้วก็เลยเกิดทุกข์ขึ้นมาเพราะเราไปหยิบฉวยเอาตัวทุกข์ขึ้นมากอดเอาไว้มันไปอุ้มงูเห่าขึ้นมายังไงก็โดนมันกัดเนี่ยค่อยภาวนานะเริ่มต้นจากกายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้สุดท้ายมันก็เข้ามาที่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสูงสุดก็คืออริยสัจอริยสัจเป็นธรรมะที่ประณีตลึกซึ้งมากนะปฏิจจสมุปบาทนี่ลึกมากท่านพระนนท์นะตอนนั้นท่านได้โสดาบันนะแล้วท่านเป็นคนที่มีปัญญามากมีความจำเป็นเลิศมีปัญญามาก
ฟังธรรมะอะไรที่พระพุทธเจ้าแสดงนะจำได้หมดเลยวันหนึ่งก็เข้าไปทูลพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยคนทั่วๆไปบอกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยยากแต่ปฏิจจสมุปบาทนะปรากฏแก่ข้าพระองค์เป็นของง่ายพระเจ้าบอกว่าอานนท์อย่าพูดอย่างนั้นนะปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งนักนะถ้ายังไม่รู้แจ้งแทงตลอดเนี่ยยังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามันยากนะเพราะงั้นมันไม่ง่ายหรอกทีแรกเราภาวนาเราจะเห็นช่วงกลางๆนะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แล้วกระทบอารมณ์มีผัสสะนี่พอรู้ง่ายพอมีผัสสะแล้วก็ปรุงมาเป็นเวทนาปรุงมาเป็นตัณหาอะไรเนี้ยปรุงมาเป็นอุปาทานตรงนี้ยังพอดูได้นะไอ้ตรงที่ปรุงเป็นภพเป็นชาตินี่นะเนี่ยก็ดูยากละอย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อสงสัยทำไมเราวางจิตแล้วเราก็หยิบอีกทำไมวางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอยู่งั้นนะตรงที่เราหยิบฉวยจิตขึ้นมานะมันชาตินะเพราะอะไรเพราะมันมีเจตนามันมีการกระทำกรรมมีภพนะการกระทำกรรมคือตัวภพมีเจตนาคือตัวกรรมนั่นแหละอยากปฏิบัตินั่นแหละเจตนาจะดูก็สร้างภพขึ้นมาจิตก็คว้าจิตขึ้นมาอีกเอามาใคร่ครวญพิจารณาเนี่ยไม่ยอมวางไอ้ตรงนี้ยากแล้วนะไอ้ท่อนกลางๆเนี่ยพอง่ายๆไอ้ท่อนปลายนี่ก็ยากนะที่จะเห็นจิตมันเลยสร้างภพแล้วจิตก็หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเป็นตัวชาติแล้วก็เป็นตัวทุกข์พูดง่ายนะแต่มันเห็นยากนะแล้วที่เห็นยากกว่าท่อนนี้คือท่อนแรกอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเลยนะวิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปดูยากนะโดยเฉพาะตัวอวิชชาดูยากดูเราจะต้องเห็นนะอะไรทำให้อวิชชาเกิดอะไรเป็นปัจจัยของอวิชชาอาสวะนะอาสวะเป็นปัจจัยของอวิชชาแล้วอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดอาสวะก็อวิชชาอาวิชชาอาสวะมันหล่อเลี้ยงกันอยู่ถ้าเราภาวนานะจิตเราถอนออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นนะถ้าเราไม่จบนะอาสวะมันจะเข้ามาครอบจิตอีกจะเข้ามาครอบจิตเหมือนเราเห็นบ่อน้ำนะมีจอกแหนเขียวๆเต็มปิดมองไม่เห็นน้ำเราหาไม้ท่อนใหญ่ๆทุ่มโครมลงไปมันแหวกเดี๋ยวเข้ามาปิดอีกแล้วเนี่ยอาสวะนั้นเข้ามาย้อมจิตอยู่งั้นนะแล้วเราดูไม่ออกก็ยังเกิดอีกแหละเพราะว่าความปรุงแต่งก็ยังจะมีอีกงั้นธรรมะจริงๆไม่ใช่ของพูดเล่นนะโดยเฉพาะอริยสัจโดยเฉพาะปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เอามาพูดเล่นๆกันเอาของที่เราทำได้อันนี้เหลือวิสัยอินทรีย์พวกเราไม่ได้แก่กล้าที่เคยได้ยินมามีหนึ่งท่านที่บรรลุพระอรหันต์พอเข้ามาที่สัจจบัพเนี่ยคือพระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะชายสิทธัตถะทำสมาธิทำสมถะเนี่ยด้วยอานาปานสติจนจิตเข้าถึงฌานที่สี่ทำไมต้องฌานที่สี่เพราะจิตเป็นอุเบกขาและในฌานที่สี่ของท่านเนี่ยท่านมีผู้รู้ตั้งแต่ฌานที่สองในฌานที่สี่ก็มีตัวรู้แล้วก็เป็นอุเบกขาเนี่ยเสร็จแล้วท่านโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเห็นไหมญาณทัศนะนะเป็นการเห็นอย่างมีปัญญาเห็นจากของจริงไม่ใช่มโนไม่ใช่มโนทัศน์นะแต่เป็นญาณทัศน์ท่านเห็นนะอะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่นะท่านเห็นนะคือเห็นอะไรเห็นสภาวะนะไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใช่นั่งคิดคนรุ่นหลังบางทีก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำวิปัสสนาหรอกนะไม่ได้ทำสติปัฏฐานหรอกนะท่านคิดพิจารณาออกมาได้ก็พระพุทธเจ้าท่านบอกเองสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวท่านไม่ได้บอกนะว่ามีทางเฉพาะสำหรับพระพุทธเจ้านะบางทีเข้าไม่ถึงสภาวะจริงๆแล้วก็มโนอย่างโน้นอย่างนี้นะจริงๆท่านเห็นสภาวะนี่พวกเราจะเห็นสภาวะตามท่านตรงนี้ไม่ใช่ง่าย
เอาของที่เห็นได้ก่อนร่างกายนี้ของเห็นง่ายเลยรู้สึกร่างกายบ่อยๆสิขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหมเห็นไหมพอหลวงพ่อพูดก็รู้สึกได้เห็นไหมทีแรกฟังก็ฟังไปคิดไปเพลินๆนะฟังธรรมะรู้สึกตื่นเต้นธรรมะอย่างนี้น่าฟังอะไรเงี้ยลืมกายลืมใจของตัวเองนะพอหลวงพ่อบอกรู้สึกไหมร่างกายมันกำลังนั่งอยู่มันก็รู้สึกได้ทันทีต้องทำจิตให้นิ่งๆก่อนไหมถึงจะรู้ว่าร่างกายนั่งไม่ต้องทำอะไรเลยการที่รู้ว่าขณะนี้ร่างกายนั่งไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแค่ใส่ใจที่จะรู้ใส่ใจที่จะรู้เขาเรียกมนสิการมีมนสิการที่จะรู้สึกกายนะระลึกถึงร่างกายมันก็รู้สึกได้เลยนะมนสิการถึงความรู้สึกลองสิขณะนี้เราสุขหรือเราทุกข์เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเรามีมนสิการเข้าไปดูเวทนานะหรือขณะนี้ใจเราเป็นกุศลหรืออกุศลเนี่ยอาศัยไม่เห็นจะมันมีอะไรมากมายเลยนะแค่นึกถึงมันนะเราก็รู้สึกได้แล้วอย่างร่างกายนั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าร่างกายนั่งจะรู้สึกว่าร่างกายหายใจออกหายใจเข้าไม่เห็นมีอะไรเลยแค่นึกถึงมันเท่านั้นเองนึกได้ไหมตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้ายากไหมไม่เห็นยากอะไรเลยตอนที่หลวงพ่อพูดเนี่ยหายใจออกหรือหายใจเข้าใครรู้บ้างหายใจออก ลองหายใจเข้าแล้วพูดสิไม่มีใครทำได้หรอกนะหายใจเข้าด้วยพูดด้วยอ่ะพวกเราพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมพูดร้องแวะมาตั้งแต่เกิดแล้วรู้ไหมว่าตอนที่ออกเสียงอ่ะไม่ได้หายใจเข้านะรู้ไหมตอนที่กลืนอาหารนะหายใจเข้าหรือหายใจออกไม่ได้หายใจกลืนหายใจก็สำลักเลยนะนี่ร่างกายของตัวเองนะหัดรู้บ้างเห็นไหมเรานึกว่าแหมเราโอ้ยร่างกายเรารู้ทุกกระเบียดนิ้วจริงไม่ค่อยจะรู้อะไรเท่าไหร่หรอกทำอะไรอยู่ยังไม่รู้เลยงั้นหัดรู้นะหัดรู้ไปร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกด้วยจิตใจธรรมดานี่แหละมันรู้สึกได้อยู่แล้วนะบางคนก็เดินสติปัฏฐานสี่นะเรียงสี่อันเลยอย่างดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมอะไรเงี้ยอย่างมีธรรมะอันหนึ่งนะคืออานาปานสติ16ขั้นอานาปานสติเต็มสูตรนะ16ขั้นอันนี้จะครอบคลุมกายเวทนาจิตธรรมเหมาะสำหรับบางคนนะไม่ใช่ทุกคนต้องทำนะคนส่วนใหญ่ก็คือดูกายก็พอแล้วนะก็เข้าถึงธรรมดูจิตก็เข้าถึงธรรมนะดูเวทนาก็เข้าถึงธรรมนะแต่บางคนรู้สึกไม่พอไม่สะใจนะก็ดูกายเช่นหายใจนะหายใจแล้วก็รู้สึกไปรู้สึกไปรู้สึกไปนะรู้กายที่หายใจไปเสร็จแล้วพอดูกายที่หายใจแล้วจิตมันเริ่มสงบนะมันมีความสุขมีปีติเกิดขึ้นก็รู้ว่ามีความสุขเกิดขึ้นนี่ขึ้นมาเวทนานุปัสสนาแล้วนะพอมีความสุขหายใจแล้วมีความสุขแล้วเกิดความยินดีพอใจนี่คือจิตตานุปัสสนาแล้วก็จะเห็นนะสภาวะทั้งหลายทั้งปวงความยินดีพอใจเกิดแล้วก็ดับไปนะนี่ขึ้นธรรมานุปัสสนาเห็นสภาวะธรรมแล้วทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นธรรมนี่บางคนเดินต้องเดินเรียงอย่างนี้นะกายเวทนาจิตธรรมแต่ส่วนใหญ่ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นเอาที่เราถนัดนะอันใดอันหนึ่งก็ได้แล้วก็เข้าถึงธรรมะอันเดียวกันเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นอันเดียวกันนั่นแหละเมื่อวันศุกร์ก็มีโยมคนหนึ่งนะมาลานะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะมาล่ำลาเขาบอกว่าฟังหลวงพ่อมานานแล้วเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็คนรู้จักเยอะนะเป็นผู้ใหญ่
บอกว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อเทศง่ายๆนะเขาฟังแล้วง่ายหลังๆทำไมยิ่งเทศยิ่งยากนะบอกหลวงพ่อเทศทิ้งไว้ให้อย่างนั้นแหละวันข้างหน้าพวกที่ตอนนี้เรียนง่ายๆนี่นะวันหนึ่งไม่ก็ไปถึงตรงนี้เหมือนที่หลวงปู่ดุลท่านทิ้งไว้ให้ท่านสอนหลวงพ่อว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงที่ท่านทิ้งร่องรอยไว้ให้ธรรมะที่ประณีตลึกซึ้งจริงๆเขาไม่ค่อยสอนกันนะครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านไม่สอนนะท่านบอกเหนื่อยเปล่ามันเหมือนตักน้ำใส่หลังหมานะเอาน้ำไปราดใส่หลังหมานะหมาสะบัดปุ๊บหมดแล้วราดตั้งนานนะหมาสะบัดทีเดียวก็หมดแล้วเนี่ยท่านมองอย่างนี้ก็ถูกของท่านนะแต่บางคนมันก็เป็นหมาฉลาดนะมันพัฒนาเป็นหมาเก่งๆได้เหมือนกันก็ก้าวกระโดดได้นะคือทีแรกทุกคนนะมันก็ต่ำตมเหมือนกันเลยนะขึ้นมาจากสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาจากนรกขึ้นมาจากอะไรนะค่อยๆพัฒนาการนะจนมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบเนี้ยมีอาการ32ครบถ้วนนะไม่พิกลพิการจนกระทั่งภาวนาไม่ได้อย่างบางคนสมองเสื่อมหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนั้นไม่รู้จะเรียนธรรมะยังไงละนี่ถ้าพวกเรายังมีความเป็นปกติอย่างเนี้ยก็ถือว่าเรามีบุญนะเราได้ขันธ์ห้าที่ดีแต่เราเอาขันธ์ห้าที่ดีนะมาต่อยอดมาเรียนธรรมะทีแรกก็ลำบากรู้สึกแหมมันยากจังเลยทีแรกมันก็ยากทุกคนแหละค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันก็ง่ายขึ้นนะอย่างแต่เดิมนะเวลาความทุกข์เกิดนะดูทีมเป็นวันๆเลยกว่าจะหายเดี๋ยวนี้ความทุกข์เกิดนะดูนาที2 นาทีก็หายถ้าเราชำนาญกว่านั้นนะความทุกข์เกิดปุ๊บรู้ปั๊บดับปั๊บเลยนะก็อยู่ที่การฝึกฝนของเราเองนะค่อยๆฝึกไปมีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกจิตใจของตัวเองไปนะทำเรื่อยๆต่อไปวันนี้ไม่เก่งวันข้างหน้ามันก็เก่งถ้าวันนี้ไม่ทำวันข้างหน้ามันก็หลวยถ้วยตามเดิมนะหรือยิ่งกว่าเดิมเพราะธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำถ้าเราไม่เร่งภาวนาแต่ชาตินี้นะชาติต่อไปภาวนายากกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นเราลงมือทำแต่ชาตินี้แหละอย่าไปปล่อยให้จิตมันไหลต่ำลงนะจนถึงอเวจีแล้วกว่าจะดีดขึ้นมาอีกไม่ใช่ง่ายเพราะงั้นลงมือปฏิบัติเชื่อแต่วันนี้นะแล้วชาตินี้ถ้าบุญบารมีเราพอเราก็ได้มรรคผลได้โสดาเราก็ปลอดภัยแล้วนะได้มากกว่านั้นก็เป็นกำไรชีวิตแล้วได้โสดานี่ดีมากๆเลยนะค่อยๆฝึกแล้วถ้าหากชาตินี้เราไม่ได้มรรคผลนะอย่าท้อใจฝึกไปเถอะแล้วชาติหน้ามันง่ายนะคนที่เขาง่ายเพราะเขาเคยยากมาแล้วล่ะเขาสู้นะอย่างพระเรานะบางทีมาบวชคิดว่าจะได้มรรคผลเร็วๆไม่ได้สักทีผ่านไป10 ปี20 ปีเลยนะหมดแรงแล้วไม่อยากภาวนาแล้วมรรคผลมันเหลือวิสัยก็คิดอย่างนั้นมันก็เหลือวิสัยแหละถ้าคิดว่าเราจะใช้ชีวิตในปัจจุบันให้คุ้มค่าที่สุดนะมีสติรู้กายรู้ใจอยู่กับปัจจุบันนะจะได้อะไรไม่ได้อะไรก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูมึงไหนถึงจิตนะจิตไม่ใช่เราหรอกเรื่องของแกเรามีหน้าที่เจริญสติเจริญปัญญาอยู่กับปัจจุบันไปแล้วผลที่ได้มันก็สมควรแก่เหตุเองแหละเราเอาเวลาไปท้อใจแล้วก็เป็นความคิดที่ล้างผลาญตัวเองนะอย่างพอทั้งพระทั้งโยมแหละภาวนาไปช่วงหนึ่งไม่ได้แล้วท้อใจเลิกดีกว่าไอ้นิสัยอย่างเนี้ยมันถึงได้วัฏฏะไม่รู้จักจบจักสิ้นนะมันต้องห้าวหาญต้องต่อสู้ต้องเข้มแข็งได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอเจริญสติรู้กายรู้ใจอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆถึงเวลาสมควรมันก็ได้เองแหละถ้าชาตินี้บารมีพอก็ได้เลยถ้ายังไม่พอยังไม่เต็มก็ไปต่อเอาชาติหน้า
ถ้าชาตินี้ท้อแท้อ่อนแอนะชาติหน้ายิ่งอ่อนแอกว่านี้อีกเพราะจิตมันไหลลงต่ำนะมันต้องสู้นะถอยไม่ได้ศัตรูกำลังโจมตีเรานะเตรียมบทขยี้เรานะศัตรูก็คือมัจจุมานเตรียมฆ่าเราอยู่แล้วถ้าเราไม่ฝึกตัวเองให้ดีนะวันที่จะตายนะทุรักทุเลทุเรศนะตัวทรอนะรวมแล้วทุเรศแต่ทหารเรือไม่เกี่ยวนะทหารเรือดีนะทุรักทุเลทุเรศอะไรอย่างนี้สุดท้ายไม่มีอะไรแล้วพอจะตายก็ทุรนทุรายวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้เราไปส่งกันบ้านวันนี้ตรวจกันบ้านยากกว่าเมื่อวานเบอร์หนึ่งหลงบ่อยหลงมากช่วงหลังตื่นนอนเวลามีความทุกข์เกิดจิตจะหลงเพื่อหนีทุกข์จิตโลภอยากดีอยากมีชีวิตที่ดีอยากเสพอารมณ์ที่ดีอยากมีความสุขรักสบายขอหลวงพ่อช่วยแนะนำการปฏิบัติครับรู้อยากไปความอยากเกิดขึ้นก็รู้ไปเอาตัวเดียวนี้พอแล้วธรรมะสำหรับคนคนหนึ่งไม่เยอะหรอกนะที่ธรรมะที่พระเจ้าสอนไว้เยอะเพราะคนมันหลากหลายแต่ธรรมะสำหรับคนคนหนึ่งเพื่อการบรรลุมรรคผลไม่เยอะหรอกเบอร์หนึ่งดูอยากไว้แล้วทำไมเราต้องทำจิตอย่างนี้เพราะอยากดีนะรู้สึกไหมตรงนี้เราก็แต่งขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่จิตธรรมดาของเราก่อนที่เราจะภาวนาจิตเราไม่ได้เป็นแบบนี้จิตเราเป็นธรรมดาแต่พอเราลงมือธรรมดาลงมือภาวนาลงมือปฏิบัติเราอยากดีเราก็ไปบังคับจิตให้นิ่งๆอยู่เพราะฉะนั้นให้รู้ทันใจที่อยากนะจะอยากดีอยากเลวอะไรเกิดขึ้นคอยรู้ไปเรื่อยๆแค่นี้ก็พอแล้วเบอร์สองสวดมนต์เห็นความปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วดับนั่งสมาธิรู้กายเห็นการทำงานของเลือดปิติแสงย่อได้ขยายได้ความว่างกายเหลือแต่กระดูกสลายไปเห็นสภาวะเกิดดับเห็นจิตรู้สภาวะแล้วดับเกิดจิตรู้ใหม่ซ้อนขึ้นมาเห็นช่องว่างมาขั้นในชีวิตประจำวันเห็นความคิดอารมณ์เห็นว่าชอบไม่ชอบเฉยสิ้นสงสัยในเส้นทางที่ปฏิบัติขอคำแนะนำเพื่อภาวนาต่อครับสิ้นสงสัยแล้วมาถามทำไม การภาวนานะมันประณีตมันเป็นงานที่ประณีตมากเลยค่อยๆรู้ค่อยๆสังเกตไปเมื่อก่อนหลวงพ่อกิมเนี่ยเคยบอกหลวงพ่อว่าทีหลังเนี่ยถ้าใครเขาสงสัยว่าเขาได้ธรรมะอะไรหรือยังบอกให้เขาใช้ใจที่ปกตินะแล้วดูไปสัก3 เดือนเบอร์สองตรงนี้ใจไม่ใช่ใจปกตินะใจที่น้อมลงไปให้นิ่งอย่างนี้อยู่3 ปีก็ได้นะลองถอยออกมาสิถอยออกมาจนเป็นใจที่ธรรมดาถ้าเราน้อมใจไปอยู่ตรงนั้นแล้วบอกเราไม่เห็นตัวตนเลยนะก็มันไม่มีนะแต่พอเราถอยออกมามันอยู่ในชีวิตจริงแล้วมันมีไม่มีนะค่อยมารู้เอาตรงนี้นะสังเกตเอานะหลวงพ่อพูดอะไรมากมันก็ไม่งามอันธพาลมันเยอะยุคนี้ ดูไปตัวเรายังมีไหมแต่ถ้าไปทำจิตอย่างตะเกียบโลกทั้งโลกมันก็ว่างหมดแล้วถอยจิตมาอยู่ในภาวะปกติแล้วค่อยดูเอานะ
ดูไปสัก3 เดือนดูซิมันจะมีตัวเราเกิดขึ้นอีกไหมแต่ถ้าทรงสมาธิอยู่นะเป็นปีๆก็อยู่อย่างนั้นแหละมันเหมือนไม่มีว่างๆไปหมดเบอร์ 3เบอร์ 3แป๊บหนึ่งเบอร์ 1ถอยออกมาซิเบอร์ 1อย่าหนีเข้าไปอยู่ตรงนั้นเสียเวลาเข้าไปตรงนั้นก็ดีหรอกสบายดีออกมากระทบอารมณ์นะกระทบผัสสะแล้วจะได้เห็นเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติทุกข์ไปอยู่ตรงนั้นว่างๆเบอร์ 3เบอร์ 3จิตติดนิ่งแต่ไม่ทราบมาสังเกตจากการที่เห็นจิตไม่เบิกบานซึมถึงรู้ว่าจิตไม่ปกติค่อยๆดูไปจากนิ่งกลายเป็นจิตไหลออกกิเลสหยาบๆลดลงมากแต่กิเลสละเอียดยังเหลืออยู่ท่วมท้นอัตตาลดลงแต่ยังมีตัวเราอยู่เห็นความไม่คงอยู่ของสภาวะธรรมทั้งหลายได้บ่อยๆบางครั้งเห็นว่าบังคับไม่ได้ที่ทำมาถูกต้องไหมคะถูกนะไปทำอีกแต่ขณะนี้จิตไม่เข้าฐานรู้สึกไหมมันเตรียมฟังหลวงพ่ออย่างเงี้ยจิตมันเลยออกมาข้างนอกแต่เป็นเรื่องปกตินะแต่ดูออกไหมว่าตรงนี้จิตยังไม่เข้าฐานถ้าดูออกไม่ใช่ปัญหานะดีที่ภาวนาอยู่ดีแล้วล่ะแต่กำลังมันยังน้อยไปนิดหนึ่งนะอย่าทิ้งการทำในรูปแบบนะทำเรื่อยๆจิตจะได้มีแรงเบอร์ 4เบอร์ 4ทำสมาถะไม่เป็นจะเพ่งหรือไม่ก็ฟุ้งใช้ดูกายเผลอคิดบ่อยหรือไม่ก็เพ่งหลงนานจิตชอบไหลไปรวมกับอารมณ์เวลาทำงานจะคิดยาวเห็นกายแป๊บเดียวเป็นคนขี้โมโหเวลาโมโหหรือหงุดหงิดเห็นทันบ้างไม่ทันบ้างเห็นความไม่ดีของตัวเองไม่ชอบตัวเองเป็นคนเรียนรู้ช้าแต่จะไม่เลิกขอหลวงพ่อเมตตาช่วยชี้แนะค่ะที่ทำอยู่ใช้ได้นะทำไปอย่าเลิกก็แล้วกันอ่านใจตัวเองได้อยู่ก็อ่านไปดูความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจคอยตามรู้ตามเห็นอย่าไปทำให้มันนิ่งๆแบบตอนนี้นะตรงนี้ไม่ใช่นะรู้ด้วยใจธรรมดารู้ด้วยใจปกติอย่างเนี้ยใจที่เราไม่ได้ไปแต่งให้ซึมๆทื่อๆเริ่มแต่งอีกแล้วรู้ไหมมันไหลค่อยๆเลื้อยเข้าไปแล้วก็ไปปึ๊บนิ่งอยู่นั้นนะอย่าไหลไม่เข้าไปรู้สึกตัวสบายๆรู้สึกปกติยิ้มหวานใช่ยิ้มหวานเหมือนมีคนมาบอกรักเราครั้งแรกนะเห็นไหมใจหนีไปอดีตแล้วพยายามจะนึกเนี่ยใจอย่างนี้นะรู้สึกแต่ตรงนี้ยังมีการตรึงความรู้สึกเอาไว้นิดหนึ่งยังมีตัวนิ่งๆทื่อๆอยู่สังเกตออกไหมอย่าไปทำให้ตัวทื่อๆขึ้นมาอย่าไปทำตัวนิ่งๆขึ้นมาให้เห็นว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะอย่าไปรักษาตัวหนึ่งให้นิ่งทื่อเอาไว้คงที่ปล่อยออกมานะอย่าไปเกาะเอาไว้ตรงนี้จิตไหลออกไปแล้วนะดูออกใช่ไหมเมื่อกี้มันไหลจิตตรงนี้ดีตรงที่พยักหน้าตะเกียคือธรรมดาไม่ได้เจตนาปฏิบัตินะแล้วตรงนี้เจตนาอีกแล้วไปสังเกตเอานะมันจงใจแล้วจิตมันก็เลยไปนิ่งค้างไว้เบอร์ 5เบอร์ 5ทุกวันทำในรูปแบบนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจ 5-10 นาทีและทำสมาธิทุกครั้งที่มีเวลาว่างในระหว่างวันใช้การดูร่างกายเป็นวิหารธรรมยังดูความคิดไม่ค่อยทันอยากทราบว่าจิตตั้งมั่นพอที่จะเดินปัญญาได้หรือยังคะ
รู้สึกกายบ่อยๆนะจิตตรงนี้ออกนอกนะรู้สึกไหมถ้ายังดูไม่ออกรู้สึกร่างกายไปยังดูไม่ได้อย่าไปหาดูเข้ามาไม่ถึงจิตที่ตั้งมั่นมันยังกว้างๆออกไปอยู่รู้สึกร่างกายไปรู้สึกเฉยๆไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปบังคับลองนึกถึงท้ายทอยของตัวเองรู้จักท้ายทอยไหมคอยรู้สึกอยู่ที่กระดูกสันหลังตัวเองไปเรื่อยๆนะจิตมันจะได้มีสมาธิขึ้นมาเอาไปยุ่งอะไรกับมันรู้สึกไปเห็นร่างกายหายใจเข้าไปนะหายใจเข้าไปถ้าใจยังออกนอกก็เห็นมันหายใจเข้าแล้วก็เหมือนลมหายใจนะมันไล่ไปตามกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยแล้วคอยวนเวียนอยู่ในร่างกายบ่อยๆนะกำลังของสมาธิมันจะเพิ่มขึ้นเบอร์ 6เบอร์ 6ปฏิบัติในรูปแบบหลงไปคิดแล้วรู้ตัวเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งเบอร์ 5หลวงพ่อลืมบอกไปที่ทำอยู่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ที่สอนเนี่ยสอนต่อยอดให้ไม่ต้องตกใจเบอร์ 6เบอร์ 6ปฏิบัติในรูปแบบหลงไปคิดแล้วรู้ตัวเร็วขึ้นอารมณ์โกรธหงุดหงิดน้อยลงรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันได้บ้างเวลาบนโลกนี้เหลือน้อยใจยังกังวลเป็นระยะปฏิบัติตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเริ่มเห็นจิตบ้างแล้วหรือแค่คิดอยู่อาจจะไม่ได้ส่งการบ้านอีกจึงอยากขอคำแนะนำการปฏิบัติต่อไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายครับที่เห็นสภาวะตรงนี้นะเราเห็นจิตใจตัวเองได้แล้วนะไม่ใช่เรื่องคิดเอาหรอกมันเห็นได้แล้วนะถ้าอยากภาวนาจนลมหายใจสุดท้ายนะเห็นร่างกายมันหายใจไปมีสติรู้สึกร่างกายหายใจออกมีสติรู้สึกร่างกายหายใจเข้าแค่รู้สึกไปเรื่อยๆนะดูซิมันจะเลิกหายใจเมื่อไหร่รู้ไปสบายๆส่วนมันจะได้มรรคได้ผลอะไรหรือไม่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราหน้าที่เรามีสติตามรู้ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกถ้าเกิดจะต้องตายก็ดูไปมันจะหยุดหายใจเมื่อไหร่นะอย่าน้อมใจลงไปอย่างนั้นไม่ดีนะรู้สึกตัวไว้ถ้าน้อมลงไปเดี๋ยวมีโมหะแทรกนะแล้วพอหยุดหายใจแล้วก็ไม่ดีแล้วโมหะเข้ามารู้สึกตัวสบายๆนะรู้สึกด้วยใจปกติเห็นร่างกายกำลังหายใจออกร่างกายกำลังหายใจเข้าฝึกไปเรื่อยๆนี่แหละทำได้จนลมหายใจสุดท้ายเลยเบอร์ 7เครียดหนักเลยเบอร์ 7หลวงพ่อให้เอาจิตออกมาดูกายใจทำงานเห็นกระบวนการทำงานของจิตตั้งแต่วิญญาณสัญญาสังขารเวทนาทำงานต่อเนื่องกันไปเขาทำงานได้เองดูซ้ำๆจนจิตอุทานออกมาว่าไม่มีเราที่ไหนเลยฝึกดูนามธรรมภายในกายทุกวันเห็นจิตที่โกรธดับเกิดจิตรู้จิตที่รู้เดี๋ยวก็กลายเป็นจิตหลงพอรู้จิตหลงก็ดับขอคำแนะนำเพื่อเดินต่อค่ะภาวนาดีแล้วนะทำอย่างที่ทำอยู่เนี่ยทำถูกแล้วล่ะรู้สึกไหมโลกนี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรขันธ์ห้าไม่มีอะไรแต่ตรงเนี้ยรู้สึกไหมพอเราคิดว่าขันธ์ห้าไม่มีอะไรนะ
ใจเราสลดขึ้นมานะแล้วเมื่อกี้เนี่ยความสลดมันครอบงำใจนะดูออกใช่ไหมดูออกเก่งภาวนาได้ดีนะเบอร์7นะไปทำอีกไปอย่าให้ความรู้สึกใดๆมันครอบงำเราได้นะถ้ามันครอบงำรู้ว่ามันครอบงำของเบอร์7เนี่ยยังคล้ายๆยังเปิดประตูบ้านนะให้ความรู้สึกพวกนี้มันมาครอบใจนะพวกปีติพวกสลดสังเวชพวกอะไรเงี้ยถ้ามันมีก็ให้มันมีไม่ว่ามันแต่ไม่ถูกมันครอบเอาไว้บางคนเข้าใจผิดนะว่าถูกมันครอบเอาไว้เนี่ยดีกำลังปฏิบัติแม้จิตเราดีเลยสลดอย่างเงี้ยนะจิตมันไม่อิสระตรงนี้เราแต่งขึ้นมาแล้วรู้ไหมมันจะแน่นมันจะมีน้ำหนักเกิดขึ้นนะในใจแลบลิ้นสิยังไม่หายรู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งนิ่งๆเราไปแต่งมันขึ้นมาเพราะตื่นเต้นอ่ะกลัวอะไรเราภาวนาเก่งหรอกนะตื่นเต้นก็เลยแน่นไปหมดแล้วที่ทำอยู่ดีนะทำถูกทำเก่งเบอร์8เบอร์8สวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมกับฟังเทศน์เป็นคนโทสะจริตระหว่างวันจะดูลมเห็นความโกรธบ้างหลงบ่อยขอหลวงปู่แนะนำการปฏิบัติค่ะก็คอยรู้สึกไปนะที่ทำอยู่ดีนะพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะดีรู้สึกไหมเราเปลี่ยนไปตั้งเยอะแล้วพัฒนามาเยอะแล้วนะดีดูขันมันก็แยกไปหมดแล้วล่ะแล้วก็เห็นขันแต่ละขันมันทำงานของมันไปมันไม่ใช่ตัวเราระลึกลงไปสติระลึกรู้กายกายไม่ใช่เรารู้เวทนาเวทนาไม่ใช่เรารู้กุศลอกุศลก็ไม่ใช่เราจิตใจนี้ก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่ใช่เราหัดดูแบบนี้เรื่อยๆนะแล้วถึงเวลาก็ต้องทำในรูปแบบเดี๋ยวสมาธิมันตกถ้าจิตเรามีกำลังอย่างขนาดนี้เราเตือนปัญญาได้แล้วก็ดูขันธ์ห้ามันไม่ใช่ตัวเราไปดูในมุมของอนัตตาบ่อยๆนะจิตมันจะชอบมุมนี้มุมอนิจจังไม่ชอบดูแล้วโมโหนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเชิญไปทำกิจของตนเองต่อไป